สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Golink Effect นะครับในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการหาจุดกลับตัวด้วยอินดิเคเตอร์ซิกแซกและฟิโบนัชชีสำหรับกราฟทองคำหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆนอกจากจะใช้กับทองคำได้แล้วเนี่ยการสอนของวันนี้คุณก็ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วก็ทำเฟรมอื่นๆด้วยนะครับหัวข้อหลักในวิดีโอวันนี้จะประกอบด้วยอันดับแรกสุดก็คือในเรื่องของการหาแนวโน้มนั่นเอง แนวโน้มเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนควรที่จะทราบนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวของ Indicator Zigzag ในการหาแนวโน้มตรงนี้ให้คุณ อันที่2ก็คือการใช้ตัวของ Fibonacci ในการหาจุดกลับตัว ตัวของ Fibonacci ก็เป็น Indicator ยอดนิยมอีกตัวหนึ่ง ซึ่งใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรและเป็น Indicator พื้นฐานที่มีอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มของการเทรด การใช้ Fibonacci เราก็จะใช้ Indicator Zigzag ช่วยในการตีให้ได้จุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และอันดับที่3ก็คือเราจะหาจุดกลับตัวกันจุดกลับตัวตรงนี้เราจะใช้ตัวของ Price Action พื้นฐานในเรื่องของ Candlestick ในการหาจุดกลับตัวตรงนี้ให้คุณนั่นเองและสุดท้ายก็คือการวาง Take Profit และ Stop Loss ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเทรดโดยที่ไม่รู้ว่าจะทำกำไรตรงไหนหรือว่าจะตั้งจุดขาดทุนตรงไหนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียนรู้กันอันนี้ก็คือ4หัวข้อหลักที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิดีโอนี้ก่อนที่จะเริ่มก็อย่าลืมติดตามกดติดตามช่องของ Golink Effect เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆจากผมนะครับอันดับแรกสุดที่เราจะมาเริ่มกันก็คือเราจะใส่ตัวของ Indicator Zigzag ลงไปในกราฟก่อน วิธีการหาก็มีในทุกแพลตฟอร์มนะครับก็พิมพ์ซิกแซกได้เลยเราจะใช้ตัวเทคนิคธรรมดาเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าอะไรหน้าตาของ Indicator Zigzag ก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อเราได้ Indicator Zigzag มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะหาแนวโน้มโดยใช้ตัวของ Indicator Zigzag ในการดูว่าตอนนี้ตลาดเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าไซด์เวย์นั่นเองแนวโน้มเป็นพื้นฐานที่นักลงทุนทุกคนควรที่จะทราบเอาไว้แนวโน้มประกอบด้วย3แบบก็คือแนวโน้มอันแรกก็คือแนวโน้มขาขึ้นซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันที่2ก็คือในส่วนของแนวโน้มขาลงหน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้สีส้มด้านบนนะและอันที่3ก็คือในส่วนของไซด์เวย์นั่นเองส่วนมากแล้ววิธีการดูแนวโน้มพื้นฐานเบสิกสุดๆที่เขาทำกันก็คือดูจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดอย่างถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นจุดสูงสุดควรที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆและจุดต่ำสุดก็ควรที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นขาลงจุดสูงสุดก็ต้องต่ำลงมาเรื่อยๆและจุดต่ำสุดก็ต้องต่ำลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันส่วนในด้านของซิกแซกจะจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดจะไม่เรียงตัวกันเป็นลำดับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเทรดคุณก็ต้องหาแนวโน้มก่อนอันดับแรกเรามาดูตัวของแนวโน้มขาขึ้นว่าหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของ Indicator Zigzag วิธีการดูแนวโน้มทั้งขาขึ้นและขาลงก็จะค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียวอย่างในกราฟตรงนี้ที่ผมเปิดให้ดูตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของจุดสูงสุดนั้นจุด High อยู่ตรงนี้นะนั่นก็คือจุดบนสุดที่ซิกแซกมันแจ้งนั่นเองนะครับหรือว่าเส้นเนี่ยมันมีการหักเป็นจุดสูงสุดตรงนี้คุณก็สามารถที่จะมาร์กไว้ได้เลยหรือว่ามาร์กจุดไว้ได้เลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดสูงสุดนะและตรงด้านล่างก็คือจุดต่ำสุดถ้าเกิดว่าคุณเห็นแบบนี้แสดงว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะว่าจุดสูงสุดนั้นมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆและจุดต่ำสุดก็สูงขึ้นไปด้วยเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะเทรดก็คือเราจะรอให้ตัวของราคาทำจุดกลับตัวและเทรดตามแนวโน้มเดิมนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นเราจะเทรดทางด้าน buy เท่านั้นเราจะไม่เข้าเซลล์เด็ดขาดนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขาลงขาลงก็ดูได้ง่ายๆนะครับอย่างซิกแซกในเนี้ยมันก็จะแจ้งเช่นเดียวกันนั่นก็คือจุดสูงสุดมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆและจุดต่ำสุดมันก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าตอนนี้ราคามันทำในส่วนของขาลงถ้าเกิดว่าเราเห็นขาลงสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะเข้าเซลล์เท่านั้นเราจะไม่มองทางด้านบายนะครับ
ราะฉะนั้นทั้ง2แบบก็คือจุดสูงสุดสูงขึ้นและจุดต่ำสุดสูงขึ้นจะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นเราก็จะหาจุดกลับตัวในแนวโน้มขาขึ้นนั่นก็คือพยายามหาราคาที่ค่อนข้างที่จะต่ำเพื่อที่จะ buy ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราเห็นขาลงเราก็จะพยายามหาราคาที่สูงเพื่อที่จะเซลล์นั่นเองซึ่งตรงนี้เราจะหาจุดกลับตัวโดยใช้ในส่วนของ Fibonacci เข้ามาช่วยด้วยหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องซิกแซกตรงนี้คุณก็จะเห็นราคาได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวส่วนมากแล้วซิกแซกถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มต้นเทรดเราจะใช้ประมาณ3จุดก็จะได้ซิกแซกที่สมบูรณ์แล้วนะครับนั่นก็คืออย่างในตัวอย่างตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเทรดบายเราหาจุดต่ำสุดจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีซิกแซกเกิดขึ้นมาอีกตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับโอกาสต่อไปที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือมันจะเกิดในส่วนของจุดต่ำสุดใหม่ซึ่งตัวของจุดต่ำสุดใหม่อันที่3ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้าที่ดีของเราถ้าเกิดว่าใครเทรดจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้จุดโลที่3นะครับจุดต่ำสุดที่3เป็นหลักจะดีกว่าที่คุณไปใช้ตัวของจุดต่ำสุดที่2และหลังจาก3ไปคุณสามารถที่จะใช้ได้ทุกอันละแต่อันที่2เนี่ยมันยังเสี่ยงเกินไปยังไม่น่าที่จะเข้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่3เป็นต้นไปเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของ buy ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนเป็นการยืนยันแล้วว่าแนวโน้มยังเป็นในส่วนของขาขึ้นอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าซิกแซกมีจุดต่ำสุดที่ต่ำกว่าจุดก่อนหน้าตรงนี้คุณต้องระมัดระวังละแล้วก็ไม่เข้าในส่วนของทางด้าน buy นะครับเราต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าราคามันจะไปในทิศทางไหนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นไซด์เวย์หรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยการตีฟิโบนัชชีของเราก็จะใช้ตัวของซิกแซกเป็นตัวตีนั่นเองวิธีการก็ง่ายๆนะครับฟิโบนัชชีก็จะใช้ในส่วนของจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดในกราฟตีจากซ้ายไปขวาแบบนี้จุดสังเกตก็คือจุดต่ำสุดของซิกแซกถ้าเกิดว่าเป็นด้านในส่วนของขาขึ้นคุณจะเห็นได้ว่าผมตีฟิโบที่ราคาเปิดหรือปิดของแท่งเทียนตรงนี้นะครับราคาเปิดหรือปิดของแท่งเทียนที่ต่ำที่สุดปิดหรือว่าเปิดก็ได้ของแท่งเทียนที่ต่ำที่สุดผมจะไม่ค่อยใช้ราคาหางเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตีเราก็สามารถที่จะตีแบบนี้ได้เลยและตัวจุดสูงสุดที่เราตีในด้านของขาขึ้นผมจะใช้ราคาที่หางเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือ1คลื่นของซิกแซกถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เราจะตีเฉพาะตัวของซิกแซกหรือว่าเส้นเทรนที่มันวิ่งขึ้นเท่านั้นส่วนเส้นที่เป็นลงแบบนี้ไม่ต้องไปตีมันนะครับเพราะว่าสวนกับแนวโน้มหลักโอกาสที่จะผิดพลาดก็จะมีค่อนข้างที่จะสูงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตีแค่ตัวของเส้นหลักใน1แนวโน้มของขาขึ้นอาจจะตีฟิโบได้หลายอันพอสมควรอย่างในตัวอย่างตรงนี้เราก็สามารถที่จะตีตรงนี้ได้เส้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือการตีฟิโบพื้นฐานเลยสำหรับการใช้ซิกแซกร่วมกับตัวของฟิโบและค่าที่จำเป็นที่จะใส่เอาไว้ส่วนมากแล้วก็จะใช้ 0.5 0.618 0.786 0 กับ 1เป็นทั้งหมด4ค่าด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ผมแนะนำว่าให้คุณลบค่าทั้งหมดออกเหลือแค่ 0.618 ตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอในการเทรดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าราคามันไม่ย้อนมาที่ 0.618 คุณก็ไม่เข้าก็ได้เพราะว่าตัวของ 0.618 แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้ถ้าราคากลับมาทดสอบที่ 0.618 ตรงนี้ราคาจะย้อนกลับมาประมาณ 40% ของคลื่นซึ่งโอกาสที่ราคาจะเด้งกลับขึ้นไปนั้นมีค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ค่าที่มากกว่า 0.618 ที่น้อยกว่า 0.618 เช่น 0.3 อย่างนี้เป็นต้นราคาก็เพิ่งย้อนกลับมาแค่นิดเดียวโอกาสที่เราจะทำกำไรก็จะน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาย่อยิ่งมากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะทำกำไรก็จะสูงขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกัน
วิธีการตีก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอย่างด้านนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็สามารถที่จะตีจากจุดสูงสุดไปจุดต่ำสุดได้เลยแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของขาลงเราก็ใช้ซิกแซกตัวเดิมดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยราคามีทำจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่หรือยังถ้ามันทำจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดใหม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีตัวของฟิโบนัชชีเข้าไปได้เลยนะครับถ้าราคามันไม่กลับมาที่0.618ก็ช่างมันแล้วรอจังหวะใหม่ในการเข้าเพราะการเข้าที่0.618เราจะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าในการที่จะเข้าที่โซนอื่นนะครับอย่างนี้เป็นต้นคุณก็จะเห็นได้ว่าวิธีการตีก็ง่ายๆอย่างนี้ก็ใช้ซิกแซกในการตีนั่นเองบางคนบอกว่าซิกแซกเนี่ยเป็นอินดิเคเตอร์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นผมสมมุติเป็นกราฟตรงนี้แล้วกันในด้านของขาลงนะคุณก็จะเห็นได้ว่าเส้นซิกแซกเนี่ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิธีการตีของเรารอจนกว่าตัวของซิกแซกมันจะทำจุดต่ำสุดที่แท้จริงตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดแล้วผ่านมาสัก2-3แท่งคุณก็จะเห็นว่าเส้นซิกแซกเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตีในส่วนของจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดเพื่อที่จะตีฟิโบออกมาได้ละอันนี้ก็คือพื้นฐานวิธีการใช้นะครับนั่นก็คือเราจะดูตัวของซิกแซกแล้วก็ตีฟิโบนัชชีให้เท่ากับตัวของซิกแซกที่เกิดขึ้นนั่นเองและตัวของ Fibonacci เราก็จะใช้แค่ 0.618 ในการดู เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในกราฟด้านของขาบายนะครับ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าตอนนี้แนวโน้มมันเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลง อย่างในกราฟปัจจุบันล่าสุดตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาสูงสุดเนี่ยมันทำสูงขึ้นไปละแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีราคาต่ำสุดขึ้นมา2อัน เมื่อเราเห็นแบบนี้แสดงว่าตอนนี้แนวโน้มน่าจะเป็นในส่วนของขาขึ้นค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วอันดับต่อไปเราก็จะทำการตีฟิโบนัชชีกันวิธีการตีฟิโบนัชชีก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะใช้ในส่วนของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของตัวซิกแซกในการตีทำไมต้องใช้จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของตัวซิกแซกในการตีเพราะว่าคุณจะได้ไม่หลงทิศนะครับแล้วก็คุณจะได้มองเห็นว่าจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเนี่ยเป็นตรงไหนกันแน่เพราะมือใหม่ส่วนมากมักจะพลาดในการดูจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดและประเมินไม่ได้ว่าตรงไหนเนี่ยคือจุดที่ควรที่จะตีวิธีการตีจากซ้ายไปขวาแบบนี้เลยและอย่างที่ผมบอกว่าตัวที่ผมตีเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะใช้ตัวของราคาปิดของแท่งณจุดต่ำสุดแบบนี้เป็นต้นสำหรับในด้านของขาขึ้นนะครับผมจะไม่ค่อยตีที่หางเท่าไหร่เพราะว่าตัวของหางเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญในด้านของขาขึ้นและจุดสูงสุดเนี่ยผมจะใช้ส่วนของหางเพราะส่วนของหางที่จุดสูงสุดตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยเมื่อเราตีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะหาจังหวะในการบายกันนั่นก็คือเราจะใช้ติ๊กแพทเทิร์นพื้นฐานที่มีความแม่นยำค่อนข้างที่จะสูงผมจะใช้แค่2ตัวนี้ในการเทรดนะครับ Candlestick แบบแรกที่ผมใช้ก็คือในส่วนของโดจิพร้อมกับแท่ง2แท่งอยู่ด้านข้างๆกันส่วนมากแล้วก็จะเป็นในส่วนของแท่งขาลง1แท่งและแท่งขาขึ้น1แท่งโดยที่มีตัวของโดจิอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็น Candlestick พื้นฐานที่แสดงให้เห็นถึงการกลับตัวของราคาเกิดขึ้นได้นั่นก็คือมีการขายลงมาก่อนเซลล์ลงมาก่อนแล้วเสร็จปุ๊บราคาไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วก็มีแท่งบายเกิดขึ้นอีกแท่งหนึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในกราฟตรงนี้การบายของเราก็จะเกิดขึ้นในแท่งที่มาทดสอบที่ 0.618 ถ้าคุณเทรดคุณต้องระมัดระวังถ้าราคายังไม่มาถึงจุดที่เรากำหนดในฟิโบนั่นก็คือ 0.618 สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณต้องรอให้มันมากลับตัวที่ 0.618 หรือว่าใกล้เคียงนะครับอย่าไปเข้าเทรดก่อนถ้ามันไม่ทดสอบที่เส้นอย่าไปเข้าเทรดเพราะว่าโอกาสที่จะผิดพลาดก็ค่อนข้างที่จะสูงตามไปด้วยอย่างตรงเนี้ยมันมาทดสอบที่ 0.618 สิ่งที่
คุณเห็นได้ก็คืออะไรมันเกิดตัวของโดจิเกิดขึ้นแล้วเสร็จปุ๊บด้านซ้ายมันเป็นในส่วนของขาลงด้านขวามันเป็นในส่วนของขาขึ้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกว่าตอนนี้ราคาน่าจะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นได้เมื่อเราเห็นแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเข้า buy นะครับ buy ที่แท่งนี้ตอนที่มันจบแท่งและเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าส่วน stop loss ผมจะตั้งไว้ใต้จุดต่ำสุดสักนิดนึงและในส่วนของ take profit ก็จะอยู่ด้านบนของ Fibo นั่นเองเพราะว่าตอนนี้เป็นในด้านของขาขึ้นถ้ามันเป็นขาขึ้นจริงๆราคาต้องสามารถที่จะกลับขึ้นไปทดสอบในจุดสูงสุดตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ buy โดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ด้านบนนั่นเองอัตราส่วนก็จะประมาณ4เท่าของ stop loss นะครับซึ่งวิธีการเนี้ยเราจะได้ราคาที่ค่อนข้างที่จะต่ำและเป็นจุดที่เข้าเทรดที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รอตัวของ Fibo อยู่ที่ 0.618 โอกาสที่คุณจะเสียเงินก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงคุณก็จะไปดูกราฟอื่นก่อนก็ได้นะแล้วค่อยเทรดต่อไปเรามายกตัวอย่างในด้านของขาเซลกันบ้างนะครับขาเซลก็เช่นกันครับตอนแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่แนวโน้มไหนอย่างนี้เป็นไฮแล้วก็โลอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่ามันน่าจะเกิดไฮใหม่ที่ต่ำลงไปเรื่อยๆตราบใดก็ตามที่แนวโน้มยังเป็นในส่วนของขาลงอยู่วิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือเราจะตีเส้น Fibonacci โดยอ้างอิงจากตัวของซิกแซกนั่นเองอย่างตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดในกราฟที่เกิดขึ้นเราก็จะตีที่ราคาเปิดหรือราคาปิดของกราฟนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รอให้ราคากลับมาที่ 0.618 ซึ่งตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันไม่กลับมาทดสอบที่ 0.618 ถ้าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณไม่ต้องเข้าเทรดนะครับเพราะว่ามันย่อตัวน้อยเกินไปและอัตราทำกำไรของเราก็จะน้อยลงไปด้วยต่อมาก็จะเกิดอีก1คลื่นตรงนี้เราก็ตีเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคามาทดสอบที่ตัวของ 0.618 พอดีเลยนั่นก็คือทดสอบที่แท่งนี้เมื่อราคามาทดสอบที่ 0.618 เราตีจากจุดนี้ไปจุดนี้นะครับเมื่อราคามาทดสอบที่ 0.618 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดตัวโดจิเกิดขึ้นอีกแล้วและแท่งก่อนหน้านั้นมันเป็นขาขึ้นอยู่และหลังโดจิมันเป็นในส่วนของขาลงเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าเทรดทันทีเพราะว่าตัวของ price action ทางด้านของแท่งเทียนแจ้งเรามาแล้วว่าตอนนี้น่าจะเป็นในส่วนของขาลงหรือว่าเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับโดยตั้ง stop loss ไว้ด้านบนซิกแซกหรือว่าจุดสูงสุดที่เราเห็นนั่นเองและเป้าหมายจะอยู่ที่ตัวของจุดเริ่มต้นของซิกแซกด้านล่างนะครับหรือว่าจุดต่ำสุดเงื่อนไขก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าราคายังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องโอกาสที่ราคาจะกลับไปทดสอบที่จุดต่ำสุดก็มีค่อนข้างที่จะสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นการเทรดแบบนี้คุณจะได้ผลตอบแทนทั้งหมด 4.87 เท่าจาก stop loss เราก็จะค่อนข้างที่จะสั้นพอสมควรเลยทีเดียวและอัตราการทำกำไรก็จะสูงพอสมควรเลยทีเดียววิธีการนี้จะทำให้คุณหาจุดกลับตัวได้ค่อนข้างที่จะแม่นมากยิ่งขึ้นและไม่หลงทิศไม่เทรดทางด้านตรงกันข้ามกับตัวของแนวโน้มนั่นเองลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับสามารถใช้ได้หลายตลาดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทองคำทำเฟรมไหนก็ได้หรือว่า Forex หรือว่าคริปโตก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันหวังว่าวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะครับถ้าคุณสนใจบริการของ GoLinkFX สามารถดูรายละเอียดได้ในวิดีโอเลยแล้วพบกันวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ